เป็นไปได้ไหมว่าที่เรือไททานิกชนภูเขาน้ำแข็งเนี่ยไม่ได้เป็นอุบัติเหตุแต่ว่าเป็นโดยเจตนาต่างหากสวัสดีค่ะทุกคนตั้งแต่เรือไททานิกจมลงในเมษายนของปี 1912 เนี่ยมีทฤษฎีมากมายเลยที่ออกมากล่าวว่าโศกนาฏกรรมครั้งนั้นน่ะไม่ได้เป็นอุบัติเหตุและทฤษฎีหลากหลายเนี่ยก็มีตั้งแต่ว่าเนี่ยไม่ได้เป็นเรือไททานิกอันจริงด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นเรือลำอื่นที่หน้าตาคล้ายกันมากหรือแม้กระทั่งว่าเรือไททานิกเนี่ยถูกต้องคำสาปมันเป็นเรื่องแปลกที่เรือที่โด่งดังที่สุดนะมีชื่อเสียงเพราะว่ามันจมลงแต่นั่นก็คือเรื่องของ RMS Titanic แต่ในสมัยก่อนนั้นเรือไททานิกเนี่ยก็เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็หรูหราที่สุดบนท้องทะเลเลยในเที่ยวปฐมฤกษ์ในเดือนเมษายนปี 1912 เรือไททานิกก็ได้เดินทางออกจาก Southampton ของสหราชอาณาจักรแล้วเดินทางไปสู่รัฐนิวยอร์กที่อเมริกาในระหว่างการเดินทางเที่ยวนั้นเรือไททานิกก็ชนกับภูเขาน้ำแข็งในช่วงกลางคืนของวันที่ 14 เมษายนประมาณ 20 นาทีก่อนเที่ยงคืนแล้วสุดท้ายก็อับปางลงภายใน 3 ชั่วโมงในเช้าของวันที่ 15 เมษายนจากผู้โดยสารและลูกเรือรวมกัน 2,224 คนมากกว่า 1,500 คนเสียชีวิตในวันนั้นแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีทฤษฎีที่กล่าวว่าเรือไททานิกชนภูเขาน้ำแข็งนั่นไม่ได้เป็นอุบัติเหตุแต่ว่าเป็นโดยเจตนาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสำรวจทฤษฎีที่ว่า JP Morgan นักธุรกิจชาวอเมริกันและเจ้าของไททานิกเนี่ยได้เจตนาที่จะให้เรือไททานิกจมเพื่อที่จะกำจัดศัตรูของเขาที่อยู่บนเรือเราจะมาดูก่อนว่าทฤษฎีเนี่ยอ้างอะไรไว้มั่งแล้วก็เราก็จะมาดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าทฤษฎีเนี่ยน่าเชื่อถือมากน้อยเท่าไหร่ในปลายศตวรรษที่ 19 ที่สหรัฐอเมริกาเป็นยุคทองหรือว่า Gilded Age เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองมากแล้วในต้นทศวรรษที่ 1,900 John Pierpont Morgan หรือว่าที่เรียกสั้นๆว่า JP Morgan เนี่ยตอนนั้นวัยอายุ 65 ปีเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็เป็นนายธนาคารที่โดดเด่นที่สุดของอเมริกา JP Morgan เนี่ยเขาโด่งดังแล้วมีชื่อเสียงเพราะว่าเขามักจะรวบรวมหลายธุรกิจในหลายภาคอุตสาหกรรมให้มารวมกันแล้วก็กลายเป็นธุรกิจผูกขาดชื่อเล่นของเขาจึงเป็นนโปเลียนของ Wall Street แล้วเขาก็ได้ช่วยก่อตั้งบริษัทที่โด่งดังเลยอย่างเช่น General Electric แล้วก็ US Steel แล้วในปี 1902 JP Morgan ก็ได้ซื้อบริษัท International Mercantile Marine ซึ่งเป็นเจ้าของ White Star Line ก็คือพวกเรือสำราญที่เป็นเจ้าของไททานิกจริงๆแล้ว Morgan เนี่ยเขารวยมหาศาลมากในช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิตในปี 1913 เนี่ยมูลค่าของเขาอยู่ที่ราวๆ 3,000 ล้านเหรียญ US ถ้าเทียบกับเงินปัจจุบันแล้วจริงๆแล้ว JP Morgan รวยระดับแม้แต่รัฐบาลอเมริกายังต้องพึ่งเขาเลยในช่วงวิกฤตการเงินในปี 1907 เนี่ย JP Morgan ได้ไปรวบรวมเพื่อนเขาแล้วช่วยกันออกเงินเพื่อที่จะอุ้มเศรษฐกิจของอเมริกาในช่วงนั้นหลังจากนั้น JP Morgan กับพรรคพวกของเขาก็ไม่อยากจะให้มีวิกฤตทางเศรษฐกิจอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเขาก็จึงวางแผนธนาคารกลางซึ่งทุกวันเนี่ยเราเรียกกันว่า Federal Reserve ของอเมริกานั่นเองแต่ในสมัยก่อนนั้นก่อนที่ได้มีการก่อตั้ง Federal Reserve เนี่ยก็มีหลายคนที่ต่อต้านการตั้งธนาคารกลางขึ้นมาเพราะเขามองว่ามันขัดกับ Constitution ของอเมริกาแล้วก็มันอาจจะเป็นการขยายอำนาจโดยไม่ได้รับอนุญาตคือมันจะลดอำนาจของรัฐบาลต่อเศรษฐกิจของตัวเองแล้วหาก Federal Reserve ไม่ได้มีการตรวจสอบเนี่ยก็อาจจะลงเอยว่าสร้างนโยบายที่มีผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าผลประโยชน์ต่อสาธารณะก็ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ JP Morgan เขาก็สนับสนุนการก่อตั้งธนาคารกลางแล้วก็เขาก็ได้นำเสนอ Federal Reserve Act ต่อ Congress ของอเมริกาแต่ตามทฤษฎีที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้ว่ากันว่ามีเศรษฐีคนอื่นๆที่ต่อต้านการก่อตั้งธนาคารกลาง Federal Reserve อย่างเช่นก็มีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อ John Jacob Astor เศรษฐีเมืองแร่ชื่อ Benjamin Guggenheim แล้วสุดท้ายก็มีเจ้าของห้าง Macy's คือห้างที่ดังมากเลยในอเมริกาชื่อ Isidore Straus คื
คือตามทฤษฎีเนี่ยทฤษฎีนั้นก็ว่า3เศรษฐีเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการก่อตั้ง Federal Reserve ดังนั้นก็จึงเหมือนกับเป็นศัตรูกับ JP Morgan ทีนี้เราก็อาจจะสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรือไททานิกล่ะบนเรือไททานิกมีบรรดาผู้โดยสารที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอย่างเช่น Astor Guggenheim แล้วก็ Strauss นั่นเองแล้วแถมก็มีรายงานสมัยนั้นว่า JP Morgan ก็ได้จองห้องไว้บนเรือไททานิกแล้วแต่ว่าเขายกเลิกตอนนาทีสุดท้ายเลยซึ่งก็เป็นเหตุให้นักที่ก่อตั้งทฤษฎีเนี่ยขึ้นมาก็ได้มองว่า JP Morgan เนี่ยเขามีพิรุธคือเขาอาจจะรู้ล่วงหน้าก็ได้ว่าเรือไททานิกจะจมคือ Morgan เขาอ้างว่าจำเป็นต้องยกเลิกการเดินทางกระทันหันเพราะว่าเขาป่วยแล้วอยากจะอยู่ต่อในฝรั่งเศสเพื่อที่จะรักษาตัวแต่ว่าก็มีรายงานจากชาวปารีสว่าเขาได้เห็น JP Morgan ก็เดินสบายดีเดินดูสินค้าเลือกผ้าทอแล้วก็ดูพวกงานศิลปะเหมือนไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรเลยคือเขาก็ดูสุขภาพปกติดีในช่วงที่เรือไททานิกกำลังออกทะเลนอกจากนั้นทฤษฎีเนี่ยก็ยังกล่าวว่าบนเรือไททานิกเนี่ยมีทั้งพลุไฟแล้วก็เรือชูชีพไม่เพียงพอเขาว่าเรือขนาดไททานิกเนี่ยควรจะมีพลุไฟอย่างน้อย36ลูกเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาได้ยิงขึ้นฟ้าเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือแต่ว่าในคืนที่ไททานิกจมนั้นเนี่ยเรือไททานิกได้ยิงเพียง8พลุแล้วก็พลุทั้งหมดเป็นสีขาวไม่มีพลุแดงเลยทั้งที่ควรจะเป็นพลุแดงถ้าเกิดจะเป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแต่ข้อที่น่าขนลุกที่สุดเลยของทฤษฎีเนี่ยก็คือในปี 1898 ก็คือ 14 ปีก่อนที่เรือไททานิกถูกสร้างขึ้นมามีคนแต่งนิยายชื่อโรเบิร์ต มอร์แกนสันเขาได้แต่งนิยายชื่อ Futility หรือว่า The Wreck of the Titan แล้วในนิยายเนี่ยก็เล่าถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปทำงานบนเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่คนว่ากันว่าไม่มีวันจมแล้วในนิยายเนี่ยเรือไททันก็ได้ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งใกล้ชายฝั่งของประเทศนิวฟาวน์แลนด์แล้วเรือก็จมลงสู่ก้นมหาสมุทรแล้วสุดท้ายก็มีคนรอดชีวิตออกมาเพียงไม่กี่คนเพราะว่ามีเรือชูชีพไม่เพียงพอคือมันคล้ายกับเหตุการณ์เรือไททานิกจริงเกือบจะเป๊ะๆเลยตามทฤษฎีที่กล่าวหา JP Morgan เขาก็ได้ชี้ว่าเนี่ยเป็นหลักฐานอีกอันนึงที่ว่า JP Morgan เขาคงจะได้อ่านนิยายเนี่ยก่อนหน้าแล้วก็เอาเป็นแรงบันดาลใจคือว่าเอาไปเป็นวิธีเพื่อที่จะกำจัดศัตรูของเขาซึ่ง3คนนั้นก็ได้อยู่บนเรือไททานิกอยู่พอดีแล้วทีนี้เราก็จะมาดูหลักฐานหรือข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กันอันดับแรกก็คือแม้ว่าการยกเลิกเดินทางของ JP Morgan ก็ได้ทำให้เขาดูมีพิรุธก็จริงแต่ว่าในปี 1912 นั้นเนี่ย JP Morgan เขาอายุ 75 ปีซึ่งในสมัยก่อนนั้นเนี่ยอายุไขของผู้ชายผิวขาวในอเมริกาคือ 50 ปีเองดังนั้นเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลว่า JP Morgan เนี่ยเขาอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็นักประวัติศาสตร์ Vincent Carrasco ก็ได้เขียนในหนังสือ The Morgans The Private International Bankers ว่า Morgan ได้รับการวินิจฉัยจากหมอว่าเป็นไข้รูมาติกในปี 1852 โรคนี้ก็ได้นำไปสู่การเดินกระเพกแล้วก็นำไปสู่โรคแทรกซ้อนอื่นๆอีกมากมายในชีวิตของเขาดังนั้นก็จึงเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกไม่สบายในเดือนเมษายนปี 1912 ก็จึงต้องยกเลิกการเดินทางแล้วอีกอย่างดอน ลินช์คือนักประวัติศาสตร์ของ Titanic Historical Society หรือสมาคมประวัติศาสตร์ของ Titanic เนี่ยเขาก็กล่าวว่ามีนักชีวประวัติคนหนึ่งของ JP Morgan ได้เล่าว่าสมัยนั้นที่ JP Morgan ไปฝรั่งเศสคือไปจัดการธุระการโยกย้ายพวกทรัพย์สมบัติทางพวกอาร์ตหรือว่าพวกศิลปะพวกที่อาร์ตที่เขาซื้อจากฝรั่งเศสเนี่ยเขากะจะโยกย้ายทั้งหมดกลับไปอเมริกาเนื่องจากตอนนั้นมีกฎหมายใหม่ที่กำลังจะถูกบังคับใช้แล้วอีกไม่นานเกี่ยวกับว่าห้ามไม่ให้คนอเมริกันเขาโยกย้ายพวกทรัพย์สมบัติทางปัญญาไปออกนอกประเทศฝรั่งเศสดังนั้น JP Morgan เขาเลยรีบพยายามที่จะจัดการธุระให้เสร็จก่อนที่จะเดินทางกลับ
แล้วดังนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาต้องเลื่อนการเดินทางกลับแล้วก็ยกเลิกการขึ้นไททานิกนั่นเองแต่ยังไงก็แล้วแต่พวกสมาชิกของสมาคมประวัติศาสตร์ไททานิกเขาก็เชื่อกันว่ามันก็น่าจะเป็นทั้ง2เหตุผลเนี่ยผสมผสานกันนั่นแหละคือมอร์แกนต้องการจัดการธุระยกย้ายทรัพย์สมบัติของเขาแล้วก็เขาก็รู้สึกสภาพสุขภาพเขาไม่ค่อยสบายดังนั้นการยกเลิกของมอร์แกนก็ดูสมเหตุสมผลแต่เหตุใดจึงไม่มีเรือชูชีพแล้วก็พลุไฟเพียงพอบนเรือไททานิกล่ะแล้วทำไมพลุไฟทั้งหมดเป็นสีขาวไม่ใช่สีแดงสำหรับเรื่องนี้เราก็ต้องมองทางด้านกฎหมายในสมัยนั้นตามรายงานของนิตยสาร National Geographic แล้วก็เขาบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยพลุสีใดก็ได้สามารถเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือคือการที่ระบุว่าต้องเป็นพลุสีแดงเท่านั้นจะเป็นการขอความช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ได้ถูกบังคับเป็นกฎหมายจนกระทั่งหลังจากที่ไททานิกได้จมลงไปแล้วมันก็มีพวกกฎหมายใหม่ๆออกมาแต่ณตอนเหตุการณ์ที่ไททานิกจมอยู่นั้นเนี่ยเป็นพลุสีใดก็ได้ก็เป็นการขอความช่วยเหลือได้ส่วนเรื่องจำนวนของเรือชูชีพมันก็คือเรื่องจริงแหละว่านักออกแบบของเรือไททานิกได้ลดจำนวนเรือชูชีพลงเพราะว่าเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่รกหูรกตาแต่เชื่อหรือไม่ว่าเรือไททานิกเนี่ยได้บรรทุกเรือชูชีพเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดณตอนนั้นเรือไททานิกบรรทุกเรือชูชีพ20ลำซึ่งสามารถบรรจุได้ 1,178 คนก็ประมาณครึ่งหนึ่งของผู้โดยสารในตอนนั้นแล้วก็เท่ากับ1ใน3ของจำนวนผู้โดยสารหากเรือเนี่ยมีผู้โดยสารเต็มพิกัดเลยซึ่งก็เป็นไปตามกฎข้อบังคับของความปลอดภัยทางทะเลในยุคสมัยนั้นดังนั้นเราจะว่าความปลอดภัยมันไม่เพียงพอก็อาจจะไม่ใช่เพราะว่ากฎหมายในสมัยนั้นมันกำหนดน้อยจริงๆแต่ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีหลักฐานใดเลยที่บ่งชี้ว่า Strauss Guggenheim กับ Astor เนี่ยได้เป็นศัตรูของ JP Morgan อย่างที่ทฤษฎีได้แนะนำมา Astor กับ Guggenheim ไม่เคยแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะหรือว่าต่อสื่อใดๆเลยว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่กับการก่อตั้งธนาคารกลางหรือ Federal Reserve แถมจริงๆแล้วตามรายงานของ The New York Times ในปี 1911 Isidore Straus เขาได้เห็นด้วยกับการก่อตั้งธนาคารกลางหรือ Federal Reserve ด้วยซ้ำไปพวกเขาทั้งหมดเป็นเศรษฐีดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าพวกเขาจะได้พบกันในบางครั้งแต่ในสุดท้ายก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งกันจริงๆแล้วเขาก็ต่างคนต่างอยู่ในคนละภาคอุตสาหกรรมกันด้วยซ้ำในที่สุดถ้าหากมอร์แกนได้ตั้งใจที่จะฆ่าคนพวกนั้นเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกเยอะแยะไปที่เขาสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้โดยไม่ได้ส่งผลให้คนอีก 1,500 กว่าชีวิตเนี่ยต้องตายไปแล้วก็ไม่ได้ส่งผลให้บริษัทเรือสำราญของเขาต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วยดังนั้นมันจึงไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกว่า JP Morgan ได้วางแผนที่จะจมเรือสำราญไททานิกเนี่ยเพื่อที่จะกำจัดคู่แข่งของเขาไม่กี่คนสำหรับเราให้ความน่าเชื่อถือทฤษฎีเนี่ยประมาณแค่1ออกจาก10เท่านั้นเหตุการณ์จมลงของเรือไททานิกเนี่ยอาจจะไม่ใช่แผนการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีการแอบแฝงแผนหลอกประกันที่อยู่ภายใต้โศกนาฏกรรมการจมเรือไททานิกนะเดี๋ยวใน EP ต่อไปเราจะมาสำรวจทฤษฎีที่โด่งดังที่สุดเลยที่กล่าวว่าเรือไททานิกเนี่ยจริงๆแล้วถูกสลับกับเรือที่เป็นฝาแฝดกันเลยที่ชื่อว่าโอลิมปิกแล้วทุกวันเนี่ยเรือที่เราคิดว่าเป็นไททานิกตรงก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยคือโอลิมปิกไม่ใช่ไททานิกทุกคนอย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดชอบบทความเช่นนี้อยากให้จัดมินเอานำมาเล่าอีกแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ถ้าไม่อยากจะพลาดข้อมูลใหม่ๆที่จัดมินไปหามาให้อาทิตย์หน้าข้อมูลเยอะมากขอให้ทุกคนได้สนุกไม่มากก็น้อยนะคะและขอบคุณที่เข้ามารับฟังจัดมินด้วยค่ะสวัสดีค่ะ